อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะสวัสดีค่ะคุณครูจูนเองนะคะ วันนี้คุณครูจะมานำเสนอไอเดียการทำชั้นน้ำตกจากขนมซึ่งเราสามารถทำได้เองค่ะถ้าพร้อมแล้วเราไปลุยกันเลยนะคะและนี่ก็คือชั้นน้ำตกที่คุณครูได้ออกแบบไว้นะคะ ตรงนี้เราจะใช้เป็นมัชเมลโล่นะคะแล้วก็จะทำเป็นฐานรองนะคะมีปลาดาวเป็นเต่าทะเลอันนี้จะใช้เป็นเยลลี่นะคะหอยปูเจลาตินนะคะมาทำเป็นก้อนหินเล็กๆนะคะตกแต่งขั้นตอนต่อไปเรามาเติมแต่งสีสันกันเลยนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปทำจริงกันเลยค่ะเริ่มแรกนะคะเราจะตัดกระดาษแข็งให้มีลักษณะเป็นเส้นยาวๆอย่างนี้นะคะแล้วพับครึ่งจากนั้นเราจะเอามาตั้งขึ้นอย่างนี้นะคะเพื่อที่จะทำเป็นทางให้น้ำตกไหลลงมานะคะเราจะติดสกอตเทปใส่ลงไปนะคะเพื่อยึดชั้นน้ำตกกับตัวฐานรองนะคะจากนั้นเราก็จะใช้เส้นเยลลี่นะคะมาวางลงไปค่ะเป็นน้ำตกนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะใช้เป็นไวท์ช็อกนะคะมาบีบลงไปอีกทีหนึ่งค่ะไปได้เลยนะคะเรื่อยๆเลยค่ะโอเคเราจะได้ชั้นน้ำตกมาแบบนี้แล้วนะคะขั้นตอนต่อไปเราจะใช้ช็อกบอลนะคะเอามาทำเป็นก้อนหินค่ะเราก็เรียงลงไปเลยนะคะเราก็จะใช้ดอกไม้ตกแต่งเพิ่มเติมนะคะวางลงไปเลยขั้นต่อไปเราจะใช้ไวท์ช็อกเป็นตัวเชื่อมโขดหินทั้งหมดนะคะใช้มัชเมลโล่นะคะมาวางด้านบนค่ะใช้มัชเมลโล่ที่เหลือนะคะมาทำเป็นโขดหินบริเวณด้านข้างของน้ำตกนะคะเราจะใช้ไม้จิ้มฟันนะคะเสียบเข้าไปอย่างนี้นะคะ3 ส่วนอย่างนี้นะคะเดี๋ยวเราจะใช้เยลลี่นะคะมาตัดครึ่งนะคะแล้วก็ซ้อนกันค่ะให้มีความหนามากขึ้นนะคะก่อนที่จะวางมัชเมลโล่ลงไปนะคะเราก็จะใช้ดอกไม้ติดลงไปนะคะตกแต่งให้สวยงามค่ะโอเคค่ะเราก็จะได้มาในรูปทรงนี้นะคะแล้วคุณครูก็จะเอาหินสีมาตกแต่งค่ะวางหินหลากสีไปเลยค่ะใช้แคมปัสนะคะกั้นน้ำไว้ด้านในค่ะติดกั้นไว้ด้านในบ่อนะคะเป็นก้อนหินเล็กๆค่ะแล้วที่เหลือเราก็ตัดเยลลี่ใส่ลงไปเลยค่ะทำเป็นพื้นน้ำนะคะนี่ก็เป็นไวท์ช็อกนะคะที่คุณครูได้ผสมสีฟ้าไว้นะคะเราก็จะบีบไปเป็นน้ำตกเลยค่ะว้าวสีสวยมากๆเลยนะคะต่อไปจะใช้เยลลี่ตกแต่งนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับชั้นน้ำตกที่คุณครู
ครูได้สร้างสรรค์ในวันนี้ค่ะหวังว่าหลายๆคนคงจะชอบนะคะและสำหรับคลิปหน้าใครอยากให้คุณครูทำอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะและพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนบ๊ายบายค่ะ